นี่ครับทุกคนผมนุ่นทุกคนหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเสื้อผมมันเหมือนคลิปที่แล้วทุกคนคือคลิปที่แล้วผมเพิ่งลงสีลำนี้ไปเป็นของขอดลำใหญ่ทุกคนปีกกว้าง1 เมตรนะทุกคนแล้วก็อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วว่าผมจะใส่สีลำF35A ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่สีลำแบบนี้กันทุกคนคือตอนนี้ปัญหามันคืออันนี้มันหักแต่ว่ามีอะไรติดต่อได้แล้วก็ปัญหาอีกอย่างคือสีทุกคนสีมันเหลือน้อยแล้วดูเห็นไหมสีเหลืองเหลือบางสีส้มโอ้แต่สีดำมันเหลือเยอะอยู่สีดำกับสีน้ำเงินเหลือเยอะอยู่แต่ว่าถ้าเราเอาสีดำเป็นลำตัวใช่ไหมคือมันจะมีข้อเสียคือถ้าเราใส่ลายเพิ่มมันจะไม่เห็นลายเลยมันจะแทบไม่เห็นลายแต่ก็พยายามแค่สีน้ำเงินเราก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยก็เห็นลายผมว่าจะทำฝั่งซ้ายเป็นสีเหลืองฝั่งขวาเป็นสีน้ำเงินทุกคนเดี๋ยวลองดูว่าผมทำไงไปเจอกันนะทุกคนนี่ทุกคน เครื่องบิน F35 ของเราทุกคนคือมันอาจจะไม่สวยนะทุกคนดูดิเห็นมันอาจจะไม่สวยแล้วขออภัยด้วยคือผมสีมันเหลือแค่นี้ทุกคนตอนนี้ดูดิสีส้มดูสีเหลืองดูเหลือแค่นิดเดียวมันเหลือแค่สีดำกับสีน้ำเงินที่เหลือเยอะผมก็เลยอัดสีดำเต็มเลยแล้วก็สีน้ำเงินโคนละข้างนะผมอาจจะไม่สวยนะโอเคต้องขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปนี้จนจบเดี๋ยวผมไปนอนละไม่ไปนอนสิจะดูบอลเหรอไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ